ใช้พระครูวันใดถวายใจสาธุดีเยอะนะครับแต่สวัสดิ์จุดบรรเลงครับด้วยความรูปทั้งหมดมี12 ชุดนะครับเป็นมหาราชาทรงพระเจริญชุดมหาราชาทรงเกิดไกลนะครับชุดพวงประจำก็พอชุดมหาราชาชุดเอกผ้าชุดสรุดีชุดพระดุจบังกรทองมงคลชุดเพื่อท้ายวงราชาชุดประชาแท้ซองสาธุการชุดประชาชนเป็นสุขพระบารมีชุดเนตรนภาลัยแล้วก็ชุดที่2พวกแฟนแดงสยามก็อบอุ่นทั่วทั้งบนพิธีสนามหน้าเมืองนครศรีธรรมราชและร่มเย็นทั่วแฟนแดงสยามนะคะขอบคุณทางองค์การบริหารราชนะคะที่สนับสนุนชุดร่างสวยงามทั้ง12 ชุดนี้นะคะครับนั่นก็เป็น